ครับผมปอซ่าสตูดิโอนะวันนี้ก็จะมารีวิวแอคชั่นกระดี่ไก่ชนกับปากอ่าวไทยนะครับแปลเดินของกอก่อนได้อยู่นี่มึงดูแอคชั่นกูไม่อยากดูแอคชั่นนี้อยากดู